เทสหลอดฟาร์มไก่จากที่อื่นสามารถดิมเบิลสามารถดิมได้จนถึงต่ำสุดแล้วก็กลับมาดิมได้สูงสุดสว่างสุดแล้วก็ดิมได้ค่อนข้างเนียน